บริษัทก็ลำพึงดังนี้ว่าใช่ว่าเรานั้นจะให้งาคู่นี้ด้วยคิดว่างาเหล่านี้ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของเราก็หาไม่แต่ว่าพระสัพพัญญุตญาณอันสามารถจะตรัสรู้ทำได้ทั้งปวงเป็นที่รักของเรายิ่งกว่างาเหล่านี้หลายร้อยเท่าหลายพันเท่าหลายแสนเท่าการให้งานนี้เป็นทานของเราจงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่การตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณเถิดคนใจบาปนั้นได้เหยียบงวงอันเปรียบด้วยพวงเงินของมหาสัตว์ก้าวขึ้นสู่กระพองอันเปรียบด้วยยอดเขาไกรราชเอาส้นเท้ากระทืบปลายงาทั้งสองฉีกเนื้อตรงสนับงาแล้วลงมาจากกระพองได้เอาเลื่อยที่โคนงาแล้วก็หลีกไปเทวดาที่อยู่ในที่นั้นเมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นทั้งสิ้นก็ได้กล่าวเหตุนี้ว่าถึงจะให้สมบัติจักรพรรดิก็ไม่อาจทำให้บุคคลผู้อกตัญญูนี้ซึ่งเป็นผู้ทำลายมิตรพอใจได้เลยนะ